สงคราม9 ทัพสมรภูมิทุ่งลาดย่าพระเจ้าประดุงนำกองกำลัง9 ทัพจำนวน 144,000 คนญาตราเข้าแผ่นดินไทยทุกทิศทางสมเด็จพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเสด็จยกทัพจำนวน 30,000 คนออกจากพระนครในเดือนธันวาคมไปถึงตำบลลาดย่าเมืองกาญจนบุรีที่เชิงเขาบรรทัดทรงให้จัดตั้งทัพที่ทุ่งลาดย่าตั้งค่ายชักปีกกาถึงกันและให้พระยามหาโยธาเจ่งโคชเสนีคุมกองทัพมอญจำนวน 3,000 คนไปตั้งขัดตาทัพพม่าที่ด่านกรามช้างหรือบริเวณอุทยานแห่งชาติเอราวัณในปัจจุบันทัพหลวงขนาดใหญ่ของพระเจ้าประดุงจะยกเข้ามาทางกาญจนบุรีผ่านด่านเจดีย์3 องค์จึงให้ทัพที่ 4 ของเมียนบุญยกเข้ามาก่อนผ่านเมืองไซโยกข้ามมายังแม่น้ำแควใหญ่ที่ท่ากระดานจนถึงด่านกรามช้างทัพที่ 4 ของเมียนบุญเข้าตีทัพของพระยามหาโยธาที่ตั้งสกัดอยู่ในครั้งนี้กองกำลังพระมหาโยธาสู้ไม่ได้แต่พ่ายหนีไปนั่นทำให้ทัพที่ 4 ของเมียนบุญจำนวน 10,000 คนเข้ามาตั้งทัพได้ที่ลาดย่าจากนั้นทัพที่ 5 ของเมียนเมวุนอีก 5,000 คนจึงยกตามมาสมทบโดยสะดวกถึงตอนนี้ที่ลาดย่ามีฝ่ายพม่ารวมทั้งสิ้น 15,000 คนกล่าวถึงทัพของพระยามหาโยธาที่แตกหนีไปนั้นในพงศาวดารพม่าบันทึกไว้ว่าหลังผ่านการรบได้2 วันทหารกรุงเทพไม่สามารถต้านทานกองทัพพม่าได้ทิ้งเสบียงอาหารไว้จำนวนหนึ่งและได้ทำการใส่ยาพิษไว้ในกระบอกน้ำและข้าวห่อก่อนจะถอยหนีไปฝ่ายทหารอังวะที่ขาดเสบียงและหิวโหยอย่างหนักไม่รู้กลอุบายนี้จึงพากันดื่มกินทำให้โดนยาพิษตายไปถึง400 คนจึงรู้ว่าโดนกองกำลังของพระยามหาโยธาหลอกทิ้งเสบียงไว้แต่ขณะนั้นไม่สามารถหยุดทัพพม่าได้ทัพที่ 6 ของเจ้าชายสิริธรรมราชาตะแคงกามะก็เข้ามาตั้งอยู่ที่ท่าดินแดงทัพที่ 7 ของเจ้าชายสะโดะเมงสอตะแคงจักกุมาตั้งอยู่ที่3 ศพส่วนทัพที่ 8 ทัพหลวงของพระเจ้าประดุงปักหลักตั้งอยู่ที่ปลายลำน้ำลอนซีหรือแม่น้ำรันตีซึ่งอยู่ห่างจากด่านเจดีย์3 องค์ไม่มากนักคอยรับฟังข้อราชการจากทัพหน้าและบัญชาการรบถึงตอนนี้กองกำลังทั้ง 88,000 นายของพม่าก็เข้ามารายล้อมเต็มพื้นที่สมรภูมิแล้วด้านฝ่ายสยามพยายามเป็นมิตรก่อนด้วยการส่งเฉลยชาวพม่าซึ่งถูกจับมาตั้งแต่ครั้งสงครามอาไซวุนกี้ชื่องะการเป็นทูตเจรจาถือจดหมายไปฉบับหนึ่งเพื่อแจ้งให้พระเจ้าประดุงทรงทราบโดยเนื้อความในจดหมายมีใจความว่าอังวะกับรัตนโกสินทร์ก็เหมือนทองแผ่นเดียวกันไม่ควรยกทัพมาทำศึกให้เดือดร้อนสมณชีพราหมณ์อาณาประชาราษฎร์ขอให้งดการศึกไว้ราษฎรจะได้อยู่เย็นเป็นสุขเถิดแต่การผูกไมตรีครั้งนี้ไม่ประสบผลแม้นกองทัพฝ่ายพม่าจะประสบปัญหาเรื่องขาดแคลนเสบียงแต่พระเจ้าประดุงก็ยังมุ่งมั่นไม่ลดละที่จะพิชิตสยามให้จงได้ที่ลาดย่าเชิงเขาบรรทัดนั้นมีคำสั่งให้ทัพ 4 ทัพ 5ตั้งค่ายชักปีกกาถึงกันสมเด็จวังหน้าจึงบัญชาให้ฝ่ายไทยยกไปโจมตีพม่าก่อนตะลุมบอลกันอยู่นานแต่พม่าก็ป้องกันค่ายได้อย่างเหนียวแน่นฝ่ายไทยไม่อาจบุกทะลวงได้ต่างฝ่ายต่างสร้างหอรบขนปืนใหญ่ยิงใส่กันและกันได้รับความเสียหายล้มตายกันระเนระนาดพอตกค่ำในทัพฝ่ายไทยจึงสั่งถอยให้ทหารกลับเข้าพักในค่ายก่อนค่อยออกไปสู้กันใหม่เรื่องนี้รู้ไปถึงหูสมเด็จวังหน้าจึงมีคำสั่งให้สร้างครกขนาดใหญ่ขึ้นมา3 อันดำรัสว่าหากผู้ใดถอยหนีจากข้าศึกพม่ามาจะให้ใส่ครกตำเสียจากนั้นทหารไทยก็สู้แหลกด้วยถือว่าตายในสนามรบย่อมมีเกียรติกว่าตายในครกแน่ๆกองทัพพม่านั้นมีจุดอ่อนเรื่องเสบียงอาหารทอดวันนานเข้าปัญหาการขาดแคลนเสบียงอาหารก็รุนแรงมากขึ้นต้องเร่งหามาเติมเพิ่มพลังให้กองทัพด้านกรมพระราชวังบวรรู้ถึงจุดอ่อนนี้จึงมีคำสั่งให้พระยาศรีหราชเดโชพระยาท้ายน้ำและพระยาเพชรบุรียกกองกำลังจำนวน500 คนไปซุ่มโจมตีเส้นทางลำเลียงเสบียงของฝ่ายพม่าแต่ปรากฏว่ายังคงมีเสบียงอาหารลำเลียงเข้ามาได้อยู่เสมอจนขุนหมื่นในกองนั้นมาทูลฟ้องแก่สมเด็จวังหน้าว่าพระยาทั้ง3ที่ออกไปนั้นเกรงกลัวต่อข้าศึกไม่กล้าเข้าโจมตีรู้ดังนั้นจึงให้พระยามนเทียนบานไปชำระความก็พบว่าเป็นความจริงจึงประหารชีวิตพระยาทั้ง3เสียตัดศีรษะใส่ฉลอมนำมาถวายด้วยจำเป็นต้องตัดการลำเลียงเสบียงของพม่าสมเด็จวังหน้าจึงโปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าขุนเนนรับหน้าที่พิเศษนี้เป็นหัวหน้ากองโจรหรือเรียกกันในสมัยใหม่ว่าเป็นผู้บังคับการกองรบพิเศษพระองค์เจ้าขุนเนนนี้เป็นพระโอรสในพระเจ้ารามนรงค์พี่ชายของรัชกาลที่ 1สำหรับในการนี้มีหน้าที่เฉพาะกิจคือทำลายกองกำลังทหารพม่าแย่งชิงอาหารยุทโธปกรณ์รบกวนรังควานทำลายกองเกวียนกองช้างกองม้าที่นำเสบียงมาจากเมืองเมาะตะมะเมืองทวายตะนาวศรีนำกำลังทั้งทางบกทางน้ำแทรกซึมเข้าไปในที่ตั้งของข้าศึก
โจมตีทำลายทำให้ข้าศึกพะวักพะวงต้องคอยระวังดึงกำลังมารักษาพื้นที่ส่วนหลังมากขึ้นถือเป็นการปฏิบัติงานสำคัญและเสี่ยงอันตรายตลอดเวลาในการนี้พระองค์เจ้าขุนเนรใช้กองกำลังที่พระองค์ทรงฝึกเองเพียง 1,800 คนเท่านั้นกองโจรของพระองค์เจ้าขุนเนรโดยมากปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ส่วนหลังของกองทัพพม่าเป็นระยะเวลา2 เดือนเศษปรากฏผลตามพระราชนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพว่าพระเจ้าประดุงทราบว่ากองทัพหน้ามาถึงประชิดอยู่กับไทยได้แบ่งเสบียงในกองทัพหลวงส่งมายังกองทัพหน้าก็ถูกไทยตีชิงเอาไปเสียเนืองๆครั้งหนึ่งใช้เอาเสบียงบรรทุกช้าง60 เชือกมีกองลำเลียงเสบียงคุมมาทั้งหมด500 คนแต่กองโจรของไทยไปซุ่มอยู่ก็ตีเอาไปได้หมดทีหลังจึงส่งเสบียงกันไม่ได้สถานที่การสู้รบบริเวณนั้นปัจจุบันชื่อว่าบ้านเจ้าเนนเป็นที่ตั้งของเขื่อนเจ้าเนนหรือเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีกลับมาที่ลาดย่าการสู้รบยังพลวันระดมยิงปืนใหญ่ใส่ค่ายกันไปมาฝ่ายสยามเพิ่งจะสร้างเมืองและรบต่อเนื่องมาตลอดกระสุนปืนใหญ่ที่เตรียมไว้เริ่มร่อยหรอกรมพระราชวังบวรจึงให้นำปืนมหาเสวตรัตน์ซึ่งใช้งานมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงธนบุรีขึ้นหอรบปืนมหาเสวตรัตน์นี้เป็นปืนที่พระเจ้าตากสินออกแบบและควบคุมการหล่อด้วยพระองค์เองใช้กระสุนเป็นแก่นไม้มาบดผสมกับดินปืนดินประสิวแล้วใช้ผ้าชุบน้ำมันสนจุดไฟยิงใส่ค่ายพม่ากำแพงค่ายของพม่าเป็นไม้โดยส่วนใหญ่เมื่อโดนลูกปืนไฟไฮเทคตกตรงไหนก็ไม่ตรงนั้นค่ายของพม่าได้รับความเสียหายมากแต่ยังปักหลักสู้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงทราบข่าวศึกทางด้านกาญจนบุรีว่ายังไม่สามารถขับไล่พม่าออกไปได้ก็ทรงวิตกว่าพระอนุชาจะประเผด็จศึกไม่ทันการเพราะยังมีข้าศึกด้านอื่นที่จะต้องไปต่อจึงยกทัพเสด็จออกจากกรุงเทพในเดือนมกราคมเสด็จนำทัพทางชลมารจำนวน 20,000 คนมายังทุ่งลาดย่าสมเด็จวังหน้าออกมารับเสด็จนำพระเจ้าอยู่หัวพร้อมไพร่พลไปยังค่ายกับให้ทหารประโคมแตรสังคล้องโห่ร้องครึกโครมก้องป่าแล้วสมเด็จวังหน้ากราบทูลว่าฝ่ายพม่านั้นขาดเสบียงอดอยากเสียขวัญจวนจะได้ชัยชนะแล้วขออย่าทรงวิตกขอรับอาสาเอาชัยชนะให้จงได้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงทรงยกทัพเสด็จนิวัตรพระนครโดยไม่ให้ฝ่ายพม่ารู้ด้านทหารพม่าขึ้นสังเกตการบนหอรบเห็นกองทัพหลวงยกรีพลมาจำนวนมากก็เกิดความคลั่นคล้ามหนักขึ้นแม่ทัพหน้าของพม่าจึงนำความไปกราบทูลพระเจ้าประดุงขอล่าทัพเสียก่อนจะแตกทัพพระเจ้าประดุงดำริว่าเสบียงขาดแคลนและถูกฝ่ายไทยโจมตีเส้นทางลำเลียงเห็นสมควรล่าถอยแต่ให้รอดูท่าทีไปอีกสักพักถ้าเห็นว่าไม่ไหวจริงๆจึงค่อยถอยกองทัพพม่าจึงรอดูท่าทีโดยรบอยู่แต่ในค่ายไม่ยอมออกมานอกค่ายสมเด็จวังหน้าคิดแผนขึ้นมาได้ให้ทหารเดินออกจากค่ายในเวลาค่ำอย่างเงียบๆแล้วกลับเข้าค่ายในตอนเช้าโห่ร้องให้ก้องป่าเสมือนว่าฝ่ายไทยมีกองกำลังเสริมตลอดเวลาฝ่ายพม่าเห็นเข้าก็ใจฝ่อคิดว่าไทยมีทัพหนุนมากขึ้นทุกวันทั้งยังอดอยากหิวโหยกันไปทั่วถึงตอนนี้ทัพ4ทัพ5ของพม่าแย่แล้วพงศาวดารพม่าระบุว่ากองทัพพม่าขาดแคลนเสบียงอย่างมากจนต้องขุดหาเผือกมันและรากไม้กินฆ่าช้างฆ่าม้าฆ่าสัตว์พาหนะในกองทัพจนที่สุดถึงกับถอดเกราะถอดรองเท้าออกมาต้มกินซึ่งในส่วนนี้พงศาวดารพม่าระบุว่าพระเจ้าประดุงกำลังยกทัพหลวงเข้ามาช่วยเมื่อมาถึงท่าไร่ก็ทรงรับสั่งถามในกองเสบียงที่หนีรอดมาได้ว่ายังเหลือเสบียงอีกมากน้อยแค่ไหนซึ่งนายกองเสบียงได้ทูลตอบตามความจริงไปว่าอย่าว่าแต่เสบียงที่จะส่งไปยังกองอื่นเลยแม้กระทั่งในทัพหลวงเองเสบียงที่เหลือตอนนี้ก็ยังไม่พอแจกจ่ายเมื่อทรงทราบความดังนั้นพระเจ้าประดุงก็ทรงรู้ในทันทีว่าสถานการณ์คงไม่เอื้อให้กองทัพสามารถชนะศึกในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนและหากสู้รบต่อไปก็คงจะมีแต่สูญเสียกำลังพลมากขึ้นจึงได้รับสั่งเป็นถ้อยความสำคัญว่าคราวนี้ยกทัพมาเสียทีก็ช่างก่อนเถิดคราวหลังจึงจะยกมาใหม่กรุงศรีอยุธยาก็จะไม่พ้นฝีมือเราดอกข่าวทัพหลวงอังวะถอยทัพรู้ถึงฝ่ายไทยอย่างรวดเร็วสมเด็จวังหน้าจึงสั่งไล่ล่าบทขยี้ทรงนำทัพไทยเข้าตีค่ายพม่าที่ลาดย่าเพื่อทำลายข้าศึกให้สิ้นซากในวันศุกร์เดือน3แรม4ค่ำตรงกับวันที่17กุมภาพันธ์พุทธศักราช2329กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถและแม่ทัพทั้งปวงยกกำลังเข้าโจมตีค่ายพม่าอีกครั้งอย่างเต็มที่ฝ่ายพม่าแม้ยังใจสู้ต้านทานได้อยู่ตั้งแต่เช้าจดค่ำจนเห็นว่าเหลือกำลังจะสู้รบจึงพากันแตกหนีออกจากค่ายมีทหารบางส่วนอดข้าวจนไม่มีแรงเดินกลับยอมให้จับเป็นเฉลยส่วนฝ่ายพม่าที่หนีไปได้นั้นก็ยังต้องเผชิญกับความสยดสยองเพราะกองกำลังพิเศษของพระองค์เจ้าขุนเนรสกัดรออีกชั้นหนึ่งเมื่อทัพที่6ของเจ้าชายสิริธรรมราชาทรงทราบว่าทัพหน้าถูกฝ่ายไทยตีแตกพ่ายแล้วจึงแจ้งแก่ทัพที่7เจ้าชายสโดเมงสอจึงทูลต่อพระเจ้าประดุงพ
พระเจ้าประดุงจึงมีพระราชโองการให้ถอยทัพทั้งหมดกลับเมืองเมาะตะมะหลังจากการรบที่กินเวลายาวนานประมาณ2 เดือนฝ่ายไทยจึงได้รับชัยชนะในที่สุดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ